สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะปอนก็จะมาพาเพื่อนๆเล่นเกมหนึ่งนะคะซึ่งเกมนี้นะคะก็จะอันนี้คือปอนเป็นคนตั้งเองนะคะจะมีอุปกรณ์นะคะก็จะเป็นสกูชี่กับสีนะคะมีสีนะคะในนี้แล้วเราก็จะแบบสุ่มแบบหลับตาไม่เห็นนะคะแล้วแบบสุ่มแบบเนี้ยแบบปิดตาไม่เห็นแล้วก็หยิบมาได้สีอะไรเช่นได้สีชมพูก็ต้องหาสกูชี่ที่มีสีชมพูมาให้เพื่อนๆดูนะคะก็อธิบายอาจจะไม่เข้าใจนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยบอลมาริเบิลโพนี่นะคะสีต่อไปสีฟ้านะคะขอหาสักครู่ก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะเป็นบันนะคะสีต่อมาค่ะสีเขียวเรืองแสงนะคะสีเขียวอ่อนนะคะในกล้องมันมองเป็นสีเขียวมิ้นท์อะสีเขียวอ่อนก็เป็นนี่ค่ะเป็นบัลล่าซอสนะคะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะต่อมาค่ะสีชมพูนะคะสีชมพูนะ1 2 3 4 5 6สีชมพูนะคะนี่เอาไปสตรอเบอรี่สีต่อไปค่ะนี่สีเขียวเข้มนะคะสีเขียวเข้มอันนี้นะคะเป็นขวดนมนะคะซึ่งสีมันก็อ่อนจางๆลงแล้วนะ2 4 6อีก3 รอบนะคะชิ้นต่อมาไม่ใช่สีต่อไปนะคะสีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาลก็จะเป็นเนี่ยค่ะเป็นเฟรนช์เบสนะคะหอมมากสีดำค่ะสีดำให้เป็นอันนี้เลยขอบปากเป็นแพนด้าบันค่ะสีต่อมานะคะสีสุดท้ายค่ะสีส้มค่ะเป็นสีส้มค่ะสีส้มก็เอาเป็นชิ้นไหนดีนะสีส้มก็จะเป็นเฮดบันไมเมโลดี้นะคะเป็นเฮดบันไมเมโลดี้นะโอเคนี่นะคะก็ครบ10 แท่งแล้วนี่เลยเป็นสีที่ปอนจับมาได้นะคะ10 แท่งนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะปอนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะก็มีท้าต่อนะคะปอนก็จะท้ายังไม่บอกดีกว่าจะบอกคลิปหน้านะคะก็อย่าลืมใครดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดไลค์บนนี้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ตามแบบนี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนนี้นะคะก็สำหรับน้องที่มาถามปอนว่ามี Instagram หรือยังนะคะก็